เรามาทำใบพรวนดินกันตัดหญ้าพรวนดินซึ่งเราไปซื้อส่วนใหญ่มันจะไม่ถูกใจเราก็เลยทำเอาโดยเอาใบเก่าๆที่เราใช้มันหมดแล้วหมดสภาพแล้วล่ะมันจะเลิกใช้แล้วมาทำให้เป็นใบพรวนดินนะครับดูตัวอย่างที่เขาทำมามันก็แต่ว่าของเขามันใช้ไม่ค่อยได้ผลเราต้องหาเครื่องมือนะเครื่องมือเรามีอยู่แล้วอาศัยแถวนี้แหละเนี่ยคือที่ดัดครับก็ยัดเข้าไปในรูนี่แหละนั่นก็ดัดนะครับเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นด้านหนึ่งแล้วแต่ว่ายังโค้งไม่พอดัดนะครับเริ่มจะเป็นรูปร่างแล้วดัดอีกโดยใช้ตรงที่ต่อระหว่างปูนกับไม้เถียงนาเรานี่แหละให้แรงดันให้แรงดันให้แรงดันไปได้ครับดูสองข้างให้มันได้กันด้านนี้ดัดอีกโดยใช้แรงโน้มถ่วงของเรานี้แรงดันของเรานี่แหละไม่หักครับไม่หักนะครับดูครับเวลานั้นเราก็ไปขันใส่เครื่องตัดหญ้าเราเลยแต่ว่าที่เราดัดนี้เราต้องทำให้มันต่ำลงกว่าน็อตตรงที่เราขันต้องต่ำลงอีกนิดนึงมันถึงจะใบมันถึงจะไปถูกดินทั้งสองข้างพร้อมกันทั้งสองข้างครับจะได้ใบพรวนดินที่มีคุณภาพบ้านยายไผ่พอทำเสร็จแล้วเราก็มาประกอบเราจะไปทดลองตัดให้ดูนะครับนี่คือรีไซเคิลใบเก่าที่เลิกใช้แล้วมันเล็กลงแล้วมันสั้นเข้าเราก็มารีไซเคิลแล้วก็มาทำเป็นใบพรวนดินนะครับขันเข้าทางซ้ายนะครับก็คงเป็นรูกันหมดเลยขันนี้แน่นดูเราก็จะต้องให้มันมีอะไรวัดให้ดูว่ามันต้องมันต่ำลงกว่าน็อตนิดนึงนะครับอันนี้ต่ำประมาณครึ่งเซนยังไงก็ต้องให้ต่ำกว่าน็อตเพราะว่าถ้าสูงกว่าน็อตมันก็จะไม่เข้าในหญ้าใกล้ต้นไม้เพราะว่ามันอยู่ข้างในกรอบเลยนะครับ